ำออกด้วยที่ทางการแจ้งไว้ตาม1805ทางการพยาบาลศูนย์นวดร่วมเปลี่ยนออริเทคแจ้งแล้วภาษาสมัครกรณีสีร่วงเหตุเบอร์ดี10แยกวังสึกจิตภายในช่วงนี้ผู้บาดเจ็บนำออกมาได้แล้ว1805ที่ทางการนาทีเลยนะ415สีโอเคที่ทางการรถสีร่วงแล้วเข้าดังครับเขาแจ้งจุดนาที15วัด10รถ10เขตรับผิดชอบไว้15วัดใต้วัด10